สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้หลังจากการก่อตั้งประเทศและการผ่านสงครามตะวันออกกลางครั้งที่1และ2อิสราเอลรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มกำลังทหารและกำลังคนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการประเมินผลสงครามตะวันออกกลางครั้งที่2พบว่าเครื่องบินมิสเตอร์ 4A และอูราแกนของบริษัทดาโซฝรั่งเศสที่กองทัพอากาศอิสราเอลใช้นั้นไม่ได้แสดงประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเครื่องบินมิก15และเครื่องบินทิ้งระเบิด IL-28 ของกองทัพอากาศอียิปต์อย่างชัดเจนอิสราเอลจึงผลักดันการจัดหาเครื่องบินรบใหม่ในขณะนั้นฝรั่งเศสซึ่งช่วยเหลืออิสราเอลในการเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิสราเอลโดยเป็นประเทศผู้จัดหาเครื่องบินรบและอาวุธที่สำคัญให้กับอิสราเอลและในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่2ฝรั่งเศสได้ร่วมมือกับอังกฤษจัดตั้งกองกำลังพันธมิตรเพื่อยึดครองคูเซตของอียิปต์แสดงให้ถึงความสัมพันธ์ทางทหารที่ใกล้ชิดมากกับอิสราเอลและในโครงการจัดหาเครื่องบินรบใหม่กองทัพอิสราเอลได้จัดซื้อเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดมิลาด3และเครื่องบินฝึกจากฝรั่งเศสและเมื่ออิสราเอลเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อนในสงคราม6วันเมื่อปี1967และได้รับชัยชนะการชนะสงครามของอิสราเอลในครั้งนี้ทำให้สามารถยึดครองที่ราบสูงโกลันจากซีเรียเวสต์แบงก์จากจอร์แดนและคาบสมุทรไซนายจากอียิปต์ทำให้อิสราเอลบรรลุเป้าหมายในการสร้างเขตกันชนด้านความปลอดภัยทั้งหมดตามที่ต้องการได้มันเป็นความสำเร็จทางทหารที่ยิ่งใหญ่และได้รับการยกย่องจากนักยุทธศาสตร์ทั้งหลายแม้ว่าฝ่ายอิสราเอลจะอ้างว่าเป็นการป้องกันจากภัยคุกคามจากประเทศอาหรับแต่เนื่องจากสงครามเริ่มต้นจากการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวของอิสราเอลและการปฏิเสธที่จะคืนดินแดนที่ยึดครองทำให้อิสราเอลถูกประณามอย่างหนักจากนานาชาติส่งผลให้มีการวิพากษ์วิจารณ์จากโลกอาหรับต่อฝรั่งเศสซึ่งให้การสนับสนุนทหารแก่อิสราเอลเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วประธานาธิบดีชาร์ลส์ เดอ กอลลาของฝรั่งเศสได้ประกาศก่อนหน้าที่สงคราม6วันจะเริ่มขึ้นว่าหากความตึงเครียดในตะวันออกกลางทวีความรุนแรงขึ้นฝรั่งเศสจะตัดความสัมพันธ์กับประเทศที่เริ่มสงครามก่อนในที่สุดประธานาธิบดีได้ประกาศคว่ำบาตรการส่งอาวุธต่ออิสราเอลอย่างฉับพลันโดยระงับการส่งอาวุธจากฝรั่งเศสทั้งหมดเนื่องจากอิสราเอลเริ่มการโจมตีก่อนสาเหตุเนื่องมาจากฝรั่งเศสซึ่งเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้สูญเสียฐานที่มั่นในตะวันออกกลางไปหลังจากที่แอลจีเรียได้รับเอกราชในปี1962หลังสงครามยืดเยื้อเป็นเวลานานและต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศอาหรับที่มีอิทธิพลเพิ่มขึ้นในเวทีระหว่างประเทศจากรายได้มหาศาลจากน้ำมันทำให้ไม่สามารถสนับสนุนอิสราเอลอย่างเปิดเผยได้อีกต่อไปเมื่อสถานการณ์ระหว่างประเทศเป็นปฏิปักษ์ต่ออิสราเอลและฝรั่งเศสห้ามส่งออกอาวุธให้กับอิสราเอลกองทัพอากาศอิสราเอลที่ติดอาวุธด้วยเครื่องบินรบและอาวุธฝรั่งเศสก็ตกอยู่ในสถานการณ์ขับขันแม้ว่าอิสราเอลจะได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นในสงคราม6วันแต่เนื่องจากการสูญเสียและความเสียหายจากเครื่องบินในระหว่างสงครามทำให้กำลังรบทางอากาศเหลือเพียง 50% ที่พร้อมปฏิบัติการห้ามส่งอาวุธของฝรั่งเศสจึงเป็นเรื่องร้ายแรงในสถานการณ์ที่สงครามอาจเกิดขึ้นได้อีกทุกเมื่อในความจริงแล้วตั้งแต่ได้รับเครื่องบินมิลาด3ในปี1962อิสราเอลได้ศึกษาข้อดีและข้อเสียของเครื่องบินอย่างละเอียดผ่านการฝึกและการรบจริงและก่อนสงคราม6วันจะเริ่มขึ้นได้ร่วมมือกับทีมวิศวกรของบริษัทดาโซในการปรับปรุงเครื่องบินมิลาด3ให้เหมาะสมกับการใช้งานในตะวันออกกลางมิลาด3เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในยุคนั้นอย่างแน่นอนและกองทัพอากาศอิสราเอลก็พอใจกับประสิทธิภาพของมันอย่างมากแต่พวกเขาก็พบข้อเสียบางประการเช่นกันแม้ว่ามิลาด3จะถูกพัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพอากาศฝรั่งเศสแต่กลับเป็นกองทัพอากาศอิสราเอลที่มีประสบการณ์รบจริงอย่างมากมายที่เข้าใจความสามารถของมิลาด3ได้ดีที่สุดจากการวิเคราะห์ของกองทัพอากาศอิสราเอลพบว่าเรดาร์และระบบควบคุมการยิงที่ติดตั้งในมิลาด3มีปัญหาด้านความน่าเชื่อถืออย่างมากระบบเรดาร์นี้มักเกิดการทำงานผิดพลาดและล้มเหลวบ่อยครั้งแม้แต่เมื่อทำงานปกติระบบเล็งการยิงที่เชื่อมต่อกับเรดาร์ก็ยังมีปัญหาด้านความน่าเชื่อถือแม้จะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพมาตั้งแต่ก่อนสงคราม6วันแต่ยังคงไม่เพียงพอที่จะได้รับความไว้วางใจจากนักบินอิสราเอลยิ่งไปกว่านั้นขีปนาวุธ R530 ของฝรั่งเศสก็มีความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพที่แย่มากในการใช้งานจริงด้วยเหตุนี้นักบินอิสราเอลจึงตัดสินใจว่าในภูมิภาคตะวันออกกลางที่มีสภาพอากาศแจ่มใสและทัศนวิสัยกลางวันดีมากซึ่งต่างจากยุโรปการไม่ใช้เรดาร์ที่ขาดความน่าเชื่อถืออาจจะดีกว่าการใช้งานเสียอีก
ในที่สุดกองทัพอากาศอิสราเอลได้สะท้อนความคิดเห็นของนักบินเหล่านี้โดยขอให้บริษัทดาโซพัฒนาเครื่องบินรบที่ดัดแปลงมาจากมิลาด 3ด้วยการถอดระบบเรดาร์ที่หนักออกแล้วใช้พื้นที่นั้นเพิ่มถังน้ำมันและปรับปรุงความสามารถในการติดตั้งอาวุธเพื่อให้เครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินสำหรับใช้งานในเวลากลางวันตามความต้องการของกองทัพอากาศอิสราเอลพร้อมเสนอที่จะมอบเครื่องบินรบ50 ลำและเครื่องบินฝึก2 ลำทันทีในช่วงเวลานั้นพอดีกับที่บริษัทดาโซกำลังผลิตเครื่องบินมิลาด 3E ที่พัฒนามาจากมิลาด 3C โดยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีภาคพื้นเนื่องจากเครื่องบินที่กองทัพอากาศอิสราเอลต้องการเป็นเพียงการลดทอนคุณสมบัติของมิลาด 3E ให้ตรงตามกับความต้องการบริษัทจึงตอบรับข้อเสนอของอิสราเอลในเดือนกันยายน 1966 และอิสราเอลได้ชำระค่าพัฒนาทั้งหมดบริษัทดาโซตั้งชื่อเครื่องบินรบที่อิสราเอลต้องการว่ามิลาด 5และการดัดแปลงดำเนินไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเครื่องบินลำแรกได้ทำการบินครั้งแรกในวันที่ 19 พฤษภาคม 1967 ก่อนที่สงคราม 6 วันจะเริ่มขึ้นลักษณะภายนอกที่เด่นชัดของมิลาด 5 คือมีจมูกที่หน้าเครื่องแหลมกว่ามิลาด 3E ที่เป็นต้นแบบเนื่องจากการถอดระบบเรดาร์ที่มีขนาดใหญ่และหนักออกไปแม้ว่าการไม่มีเรดาร์จะทำให้ไม่มีความสามารถในการตรวจจับระยะไกลและไม่สามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืนได้แต่การใช้พื้นที่นั้นเพื่อเพิ่มถังน้ำมันทำให้มีพิสัยบินเพิ่มขึ้นเกือบ100 กิโลเมตรเมื่อเทียบกับมิลาด 3และยังเพิ่มความสามารถในการติดตั้งอาวุธสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินได้อีกด้วยมันมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในฐานะเป็นเครื่องบินรบโจมตีภาคพื้นดินสำหรับการปฏิบัติการในเวลากลางวันเครื่องบินชุดแรกจำนวน30 ลำได้ผลิตเสร็จสิ้นในเดือนมิถุนายน 1967 และอีก20 ลำที่กำลังผลิตก็จะเสร็จสมบูรณ์และส่งมอบให้กับกองทัพอิสราเอลในเร็วๆนี้แต่เมื่อสงคราม 6 วันปะทุขึ้นอย่างกระทันหันประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้ประณามอิสราเอลอย่างรุนแรงและประกาศคว่ำบาตรอาวุธทำให้อิสราเอลไม่ได้รับเครื่องบินมิลาด 5 ที่ได้ชำระเงินครบถ้วนแล้วเครื่องบินมิลาด 5 ที่ผลิตเสร็จแล้วแม้จะถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการปฏิบัติการในตะวันออกกลางแต่กลับถูกส่งมอบให้กับกองทัพอากาศฝรั่งเศสซึ่งต้องรีบจัดฝูงบินสำหรับมิลาด 5 อย่างเร่งด่วนมิลาด 5 ที่พัฒนาขึ้นตามคำขอของอิสราเอลกลับได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดส่งออกโดยขายให้กับ15 ประเทศเนื่องจากมีราคาไม่แพงและลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งเรดาร์ระบบ INS และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินได้ตามต้องการอย่างไรก็ตามเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเช่นนี้อิสราเอลตระหนักว่าการพึ่งพาการนำเข้าเครื่องบินรบหลักที่จำเป็นที่สุดสำหรับการป้องกันดินแดงจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียวอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ยากลำบากได้และทันทีที่สงคราม 6 วันสิ้นสุดลงประเทศอาหรับที่พ่ายแพ้อย่างอัปยศก็เต็มไปด้วยความแค้นที่ต้องการแก้แค้นและสหภาพโซเวียตได้จัดหาเครื่องบินมิก 21 เพื่อฟื้นฟูกองทัพอากาศอียิปต์และซีเรียนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามขึ้นในตะวันออกกลางกำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้อิสราเอลจึงตัดสินใจที่จะพัฒนาเครื่องบินรบขึ้นเองอิสราเอลซึ่งไม่มีพื้นฐานเทคโนโลยีการผลิตเครื่องบินรบจึงสรุปว่าการได้มาซึ่งแบบแปลนเครื่องบินมิลาดของฝรั่งเศสและทำการลอกเลียนแบบอย่างผิดกฎหมายเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดจากนั้นหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอลก็เริ่มปฏิบัติการโดยได้ตรวจสอบความเป็นไปได้ในการเข้าถึงแบบแปลนของเครื่องบินผ่านหลายช่องทางและในที่สุดก็พบทางออกในสวิตเซอร์แลนด์ในขณะนั้นสวิตเซอร์แลนด์ได้ทำสัญญาผลิตเครื่องบินมิลาด 3ภายใต้ใบอนุญาตกับฝรั่งเศสมอสซาดจึงพิจารณาว่าการได้มาซึ่งแบบแปลนผ่านทางสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยที่หละหลวมกว่าน่าจะเป็นไปได้ส่วนที่สำคัญที่สุดของเครื่องบินมิลาดคือเครื่องยนต์อาธาและการได้มาซึ่งแบบแปลนของเครื่องยนต์นี้จึงเป็นภารกิจสำคัญอันดับแรกในช่วงเดือนเมษายน 1968 มอสซาดสามารถเกลี้ยกล่อมวิศวกรจากบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งได้รับอนุญาตในการผลิตเครื่องยนต์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเครื่องบินมิลาดได้ให้ความร่วมมือกับพวกเขาโดยจ่ายเงินจำนวน $250,000 เพื่อแลกกับแบบแปลนของเครื่องยนต์จำนวน 200,000 แผ่นในที่สุดวิศวกรคนนี้ถูกตำรวจสวิตจับกุมในข้อหาโจรกรรมและถูกตัดสินจำคุก 4 ปี 6 เดือนเนื่องจากอิสราเอลได้ผลิตชิ้นส่วนบางส่วนของเครื่องยนต์ภายใต้ใบอนุญาตอยู่แล้วในขณะที่ทำสัญญาซื้อมิลาด 5 เมื่อได้รับแบบแปลนมาจึงสามารถสร้างเครื่องยนต์อาธา 09C จำลองได้สำเร็จภายในเวลาเพียง 1 ปี 5 เดือนหลังจากนั้นจึงมีเรื่องเล่าว่าเจ้าหน้าที่มอสซาดแอบเข้าไปในบริษัทดาโซเพื่อขโมยแบบแปลนและมีเรื่องเล่าอีกว่ากองทัพอากาศอิสราเอลถอดแยกชิ้นส่วนมิลาด 3 ที่ใช้งานอยู่เพื่อวิเคราะห์อย่างละเอียดก่อนทำการจำลอง
แต่ตามเอกสารที่เปิดเผยในปี 2001 พบว่ามิลาด5บางส่วนที่ผลิตโดยบริษัทดาโซถูกถอดแยกชิ้นส่วนและส่งไปยังอิสราเอลและวิศวกรของบริษัทล็อกเวลของสหรัฐที่ได้รับการฝึกอบรมในฝรั่งเศสได้ช่วยประกอบใหม่ในอิสราเอลแสดงให้เห็นว่ามีความช่วยเหลือจากบริษัทดาโซกล่าวคือแม้ว่ารัฐบาลฝรั่งเศสจะคัดค้านการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่ได้ดำเนินมาตรการใดๆอย่างจริงจังมีความเห็นว่าสาเหตุมาจากอิทธิพลของชาวยิวฝรั่งเศสและผู้ก่อตั้งบริษัทดาโซก็เป็นชาวยิวจึงช่วยเหลือขบวนการจำลองเครื่องบินของอิสราเอลอย่างแข็งขันในเดือนกันยายน 1969 อิสราเอลประสบความสำเร็จในการทดสอบบินครั้งแรกของเครื่องบินรบลำแรกของตนซึ่งเป็นการคัดลอกมาจากเครื่องบินรบมิลาช 5 เครื่องบินนี้มีชื่อเรียกว่า Nature แปลว่านักล่าเหยื่อในภาษาฮีบรูได้เริ่มการผลิตในวันที่ 8 มกราคม 1971 และเริ่มประจำการในกองทัพอากาศอิสราเอลตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 1971 ภายในปี 1975 มีการผลิตเครื่องบินเนเชอร์แบบที่นั่งเดี่ยวจำนวน 51 ลำ และแบบ 2 ที่นั่งจำนวน 10 ลำ มีการจัดฝูงบินรบ 4 ฝูงเพื่อปฏิบัติการกับเครื่องบินเนเชอร์จมูกของเครื่องบินทาสีดำเพื่อลวงศัตรูให้คิดว่ามีเรดาร์ติดตั้งอยู่ในช่วง 6 ปีระหว่างการสิ้นสุดของสงคราม 6 วันและการเริ่มต้นของสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ 4 มีการปะทะขนาดเล็กอย่างต่อเนื่องทั้งในอากาศและบนพื้นดินระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์และซีเรียซึ่งเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ในสงคราม 6 วันช่วงเวลานี้ต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อสงครามพลางกำลังในช่วงเวลานี้ทั้งสองฝ่ายอียิปต์และซีเรียฝ่ายหนึ่งกับอิสราเอลอีกฝ่ายหนึ่งได้ดำเนินปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่องโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้กำลังทหารของอีกฝ่ายอ่อนแอลงเครื่องบินเนเชอร์ได้ช่วยกองทัพอากาศอิสราเอลอย่างมากในช่วงเวลาที่ไม่มั่นคงนี้และได้เผชิญการรบครั้งแรกในปี 1973 เมื่อวันที่ 8 มกราคม 1973 ในขณะที่เงาแห่งสงครามปกคลุมน่านฟ้าตะวันออกกลางอีกครั้งเครื่องบินเนเชอร์ได้เข้าต่อสู้ทางอากาศกับเครื่องบินมิก 21 ของซีเรียและสามารถยิงมิก 21 ตกได้ 2 ลำต่อมาในเดือนตุลาคม 1973 ระหว่างสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นสงครามที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์เครื่องบินเนเชอร์ 40 ลำรวมกับเครื่องบินมิลาด 3 จำนวน 35 ลำได้เข้าร่วมทำการรบทางอากาศและสามารถยิงเครื่องบินศัตรูตกได้ถึง 102 ลำในช่วง 19 วันของสงครามจนในปี 1974 เครื่องบินเนเชอร์ได้เข้าร่วมทำการรบต่างๆและสามารถยิงเครื่องบินศัตรูตกได้รวมทั้งสิ้น 115 ลำเมื่อพิจารณาถึงจุดประสงค์หลักในการพัฒนาเครื่องบินมิลาช 5 หรือเนเชอร์นั้นไม่ใช่เพื่อทำการรบทางอากาศแต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินการที่เครื่องบินเนเชอร์สามารถยิงเครื่องบินศัตรูตกได้ถึง 115 ลำนั้นถือว่าน่าประทับใจมากและแสดงให้ถึงความสามารถในการรบทางอากาศที่โดดเด่นในช่วงเวลานั้นอิสราเอลกำลังพัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของตนเองขีปนาวุธชาเฟอร์1ซึ่งเป็นครั้งแรกในสงคราม 6 วันเป็นขีปนาวุธที่ลอกเลียนแบบมาจากขีปนาวุธไซด์ไวเดอร์ของสหรัฐแต่มีประสิทธิภาพไม่ดีนักจึงไม่ได้ประสบความสำเร็จมากในการรบจริงอย่างไรก็ตามขีปนาวุธชาเฟอร์2ที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงในเวลาต่อมามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างมากโดยในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 มีอัตราความแม่นยำสูงถึง 56%สามารถยิงเครื่องบินศัตรูตกได้ 85 ลำและในสงคราม 6 วันในปี 1967 การรบทางอากาศส่วนใหญ่เป็นการต่อสู้ระยะประชิดด้วยปืนกลแต่ในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ที่เกิดขึ้นใน 6 ปีต่อมา80% ของเครื่องบินศัตรูที่อิสราเอลยิงตกนั้นเป็นผลมาจากขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแสดงให้เห็นว่าสงครามครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของยุคขีปนาวุธในการรบทางอากาศในช่วงเวลานั้นปีกหลักและหางตั้งของเครื่องบินเนเชอร์และมิลาด 3 ของกองทัพอากาศอิสราเอลถูกทาสีรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองขนาดใหญ่ที่เห็นได้ชัดเจนเนื่องจากฝรั่งเศสตัดสินใจส่งออกเครื่องบินมิลาด 5 ให้กับลิเบียและประเทศอาหรับอื่นๆอิสราเอลจึงต้องทำเครื่องหมายนี้เพื่อแยกแยะเครื่องบินฝ่ายเดียวกันได้ง่ายในกรณีที่เครื่องบินมิลาชที่ส่งออกไปยังประเทศอาหรับอื่นๆอาจถูกส่งไปยังซีเรียและอียิปต์และถูกนำมาใช้ในการรบทางอากาศเครื่องบินเนเชอร์ที่มีผลงานดีเกินคาดหมายในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ได้ถูกปลดประจำการหลังจากที่อียิปต์และอิสราเอลลงนามในข้อตกลงสันติภาพและอิสราเอลได้นำเข้าเครื่องบินรบรุ่นใหม่ F-16 จากสหรัฐแม้จะใช้งานในกองทัพอากาศอิสราเอลเพียงไม่ถึง 10 ปีแต่เครื่องบินเนเชอร์ก็ได้มีโอกาสบินอีกครั้งในท้องฟ้าของอเมริกาใต้หลังจากถูกส่งออกไปยังอาร์เจนตินา
องทัพอากาศอาร์เจนตินาได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับเครื่องบินเนเชอร์ที่นำเข้าจากอิสราเอลว่า Dagger และใช้เป็นเครื่องบินรบหลักเครื่องบินเนเชอร์ที่เกิดในท้องฟ้าตะวันออกกลางและมาบินในท้องฟ้าอเมริกาใต้ได้ถูกนำไปใช้ในสงครามฟอล์กแลนด์ระหว่างอาร์เจนตินาและอังกฤษในปี 1982 โดยปฏิบัติการภารกิจโจมตีเรือรบในขณะที่กองทัพอากาศอิสราเอลกำลังพัฒนาเครื่องบินเนเชอร์ซึ่งเป็นการคัดลอกมิลาช 5 นั้นพวกเขาก็ดำเนินโครงการลับอีกโครงการหนึ่งนั่นก็คือโครงการที่มีชื่อว่า RAAMB ซึ่งไม่ใช่การคัดลอกธรรมดาแต่เป็นการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีประสิทธิภาพสูงตามความต้องการของอิสราเอลโครงการลับนี้พัฒนาต่อยอดจากเครื่องบินเนเชอร์และมิลาช 3 โดยเพิ่มปีกขนาดและติดตั้งเครื่องยนต์ J79 ที่ทรงพลังกว่าจาก GEเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ได้รับชื่อว่าคาเฟียซึ่งแปลว่าลูกสิงโตและเริ่มทำการผลิตในปี 1974 หลังจากการสิ้นสุดสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องบินรบของอิสราเอลเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ